ครับกับผมนายวินัย นนทคุณนายกเทศมนตรีตำบลนิคมทุ่งบัวทะเลเนื่องในวาระที่4ขึ้นปีใหม่ไทยในปีนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 15 เมษายน 2519 กระผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงศาลพ่อปวงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเขตตำบลนิคมทุ่งบัวทะเลพระบรมสารีริกธาตุจงดลบันดาลให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพสุขกายสบายใจปลอดภัยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านครับวันนี้กรมทุ่งบัวทะเลได้จัดกิจกรรมดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนเพื่อเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. 2519ในระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 เมษายน 2519เพื่อป้องกันและลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ใช้ถนนป้องกันใช้รถใช้ถนนในการเดินทางสู่สัญจรไปมาขอให้ทุกท่านขับขี่ด้วยความปลอดภัยมีสติเมาไม่ขับสติตลอดไปขอบคุณครับ